ข่าวคราวเกี่ยวกับสัตว์กินคนเป็นอาหารปรากฏให้เห็นอยู่หลายครั้งดังเช่นกรณีของสิงโตกินคนแห่งภูมิภาคซาโวในเคนยาซึ่งนับเป็นเหตุการณ์สัตว์ออกล่ามนุษย์ที่โด่งดังมากที่สุดครั้งหนึ่งสำหรับกรณีของกุสตาฟจระเข้กินคนที่ออกล่ามนุษย์เป็นอาหารในแถบแอฟริกากลางและมีผู้ตกเป็นเหยื่อของมันไปแล้วมากมายนับร้อยคนนับเป็นอีกหนึ่งปรากฏการณ์สัตว์กินคนที่โด่งดังเช่นกันโดยเรื่องราวการออกอาละวาดของกุสตาฟจะเป็นอย่างไรนั้นสามารถติดตามกันได้ในตอนนี้ครับ 1. กุสตาฟเพชฌฆาตผู้ซ่อนเร้นอยู่ใต้น้ำเป็นเวลาหลายทศวรรษที่ชาวบ้านที่อาศัยอยู่บริเวณทะเลสาบแทนกันยิก้าในประเทศบุรุนดีทวีปแอฟริกากลางถูกคุกคามจากจระเข้กินคนขนาดมหึมาโดยมีข่าวลือว่าจระเข้แม่น้ำไนล์เพศผู้ตัวนี้ฆ่าชีวิตผู้คนไปแล้ว 200-300 รายกลายเป็นตำนานที่ได้รับการกล่าวถึงอย่างกว้างขวางในพื้นที่ริมแม่น้ำรูซิซี่และชายฝั่งทางตอนเหนือของทะเลสาบแทนกันยิก้าซึ่งเป็นที่ที่จระเข้อยู่อาศัยและออกล่าเหยื่อชื่อของกุสตาฟตั้งขึ้นอย่างเป็นทางการในปี 2001 โดยบาทริสเฟย์นักสัตววิทยาชาวฝรั่งเศสที่เฝ้าศึกษาและค้นคว้าเกี่ยวกับมันมาตั้งแต่ปลายทศวรรษที่ 1990 ซึ่งสิ่งที่เขาศึกษาและพยายามหลายครั้งในการล่าจระเข้กุสตาฟถูกถ่ายทอดออกมาผ่านภาพยนตร์สารคดีเรื่อง Capturing the Killer Croc ที่ออกอากาศในปี 2004 ทางสถานีโทรทัศน์ PBS ในสหรัฐอเมริกา 2. หนึ่งในจระเข้ที่ใหญ่ที่สุดในแอฟริกาเนื่องจากกุสตาฟไม่เคยถูกจับได้จึงไม่มีใครทราบความยาวและน้ำหนักตัวที่แท้จริงแต่เชื่อกันว่ากุสตาฟเป็นหนึ่งในจระเข้ที่ใหญ่ที่สุดในแอฟริกาโดยข้อมูลในปี 2002 ระบุว่ากุสตาฟอาจจะมีความยาวมากกว่า 20 ฟุตหรือประมาณ 6 เมตรกับน้ำหนักที่มากกว่า 2,000 ปอนด์หรือราว 910 กิโลกรัมซึ่งขนาดตัวที่ใหญ่มหึมาเช่นนี้จึงมีการสันนิษฐานว่ากุสตาฟอาจจะมีอายุยืนยาวเกือบ100 ปีซึ่งเป็นอายุขัยตามปกติของจระเข้แม่น้ำไนล์แต่เมื่อผู้เชี่ยวชาญสังเกตกุสตาฟอย่างใกล้ชิดและระมัดระวังมากขึ้นก็พบว่าในปากของมันยังมีฟันที่สมบูรณ์อยู่ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นกับจระเข้อายุ100 ปีเพราะถ้าอายุมากขนาดนั้นก็น่าจะแทบไม่มีฟันเหลืออยู่แล้วจึงมีการคาดเดาใหม่ว่ากุสตาฟอาจจะมีอายุไม่เกิน60 ปีและมีแนวโน้มที่จะเติบโตขึ้นได้อีกนักวิทยาศาสตร์และนักสัตววิทยาที่ศึกษากุสตาฟนั้นอ้างว่าอันที่จริงขนาดและน้ำหนักที่ไม่ธรรมดาของมันเป็นอุปสรรคต่อการล่าเหยื่อที่ว่องไวเช่นปลาลำมั่งม้าลายซึ่งเป็นเหยื่อตามปกติของจระเข้ตัวอื่นๆในบุรุนดีและบีบบังคับให้มันต้องหันไปโจมตีเหยื่อที่มีขนาดใหญ่เชื่องช้าและง่ายต่อการล่ามากกว่าเช่นฮิปโปโปเตมัสควายตัวใหญ่และมนุษย์ในบางกรณีสารคดีนำเสนอว่าตามปกติจระเข้สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้หลายเดือนโดยไม่ต้องกินอาหารกุสตาฟจึงสามารถเลือกเหยื่อที่ต้องการได้อย่างระมัดระวังซึ่งเฟย์แสดงความคิดเห็นว่าขนาดตัวที่ใหญ่โตกว่าจระเข้ตัวอื่นๆในบุรุนดีถึง3 เท่านี้อาจจะเป็นผลจากการที่มันกินมนุษย์เป็นอาหารไปจำนวนมากและโดยขนาดที่แตกต่างอย่างเห็นได้ชัดจึงทำให้กุสตาฟโดดเด่นและทำให้ผู้พบเห็นสามารถแยกมันออกจากจระเข้ตัวอื่นที่อาศัยอยู่ในบริเวณเดียวกันได้โดยไม่ยาก 3. ตามติดชีวิตกุสตาฟเรื่องราวเกี่ยวกับกุสตาฟและเฟย์เริ่มเป็นที่รู้จักในวงกว้างในเดือนมีนาคมปี 2005 จากการนำเสนอสารคดีของ National Geographic แต่มาร์กกันส่วนหน้าผู้เชี่ยวชาญด้านจระเข้ระบุว่ามีการบันทึกเหตุการณ์ที่กุสตาฟเข้าจู่โจมชาวบ้านที่อาศัยอยู่บนชายฝั่งตะวันออกเฉียงเหนือของทะเลสาบแทนกันยิก้ามาตั้งแต่ปี 1987 แม้ว่าจำนวนเหยื่อที่ถูกล่าอย่างแน่ชัดจะตรวจสอบได้ยากแต่ชื่อเสียงของมันก็สร้างความหวาดกลัวอย่างมากจากผู้คนในภูมิภาคนี้และดูเหมือนว่าผู้ที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์ที่มีลักษณะคล้ายๆกันจะถูกเหมารวมว่าเป็นฝีมือของกุสตาฟไปเสียทั้งหมดเนื่องจากพยานผู้เห็นเหตุการณ์มักจะบรรยายลักษณะของฆาตกรเหมือนกันว่าเป็นจระเข้ตัวใหญ่ผิดปกติและมีรอยแผลเป็นอยู่บนหัวส่วนใหญ่กุสตาฟจะใช้เวลาอยู่บนเกาะเล็กๆริมแม่น้ำรูซิซี่ใกล้ทะเลสาบแทนกันยิก้าทะเลสาบที่ใหญ่เป็นอันดับ2ในแอฟริกาตะวันออกเมื่อเข้าสู่ช่วงฤดูผสมพันธุ์มันจะออกเดินทางไปตามริมฝั่งแม่น้ำซึ่งช่วงเวลานี้เองที่เป็นช่วงที่อันตรายที่สุดเพราะมันจะออกล่าชาวประมงและชาวบ้านที่ลงมาอาบน้ำระหว่างทางโดยในระยะเวลา1 ปีที่เฟย์ตามรอยเส้นทางที่กุสตาฟสัญจรผ่านไปก็พบว่ามันอาจกินคนเป็นอาหารได้ราว 10-20 คนเลยทีเดียว
4. ล่าเพื่อเป็นอาหารหรือเพื่อความสนุกกุสตาฟมีชื่อเสียงจากการเป็นจระเข้ที่สังหารและกินคนเป็นอาหารโดยเชื่อว่ากุสตาฟฆ่าและกินคนไปแล้วกว่า300คนในรอบ20ปีนับเป็นสถิติที่มากที่สุดของจระเข้กินคนนอกจากนี้กุสตาฟยังมีพฤติกรรมที่แปลกไปจากจระเข้ตัวอื่นๆคือเมื่อล่าคนได้แล้วบางครั้งมันก็กินเหยื่อไม่หมดหรือบางครั้งก็ไม่กัดกินเหยื่อแต่ทิ้งซากศพไว้บนฝั่งด้วยเหตุนี้ชาวบ้านในพื้นที่จึงเชื่อว่ากุสตาฟไม่เพียงแต่ล่ามนุษย์เพื่อเป็นอาหารเท่านั้นแต่ยังล่าเพื่อความสนุกสนานด้วยแต่ผู้เชี่ยวชาญไม่เห็นด้วยกับความคิดนี้โดยเชื่อว่าพฤติกรรมของกุสตาฟไม่ใช่การฆ่าเพื่อความสนุกสนานแต่เป็นพฤติกรรมปกติเนื่องจากจระเข้นั้นมีข้อจำกัดด้านปริมาณอาหารที่น้อยมากเมื่อล่าได้แล้วเหยื่อจึงไม่ถูกกินจนหมดยกเว้นในสถานการณ์ที่พิเศษซึ่งกุสตาฟเองก็มีพฤติกรรมเช่นนี้ด้วยเหตุนี้เหยื่อส่วนใหญ่ไม่ว่าจะเป็นคนหรือวัวจะมีร่องรอยถูกกินไปไม่กี่ส่วนเท่านั้น 5. ความล้มเหลวในการไล่ล่าในสารคดี Capturing the Killer Croc เฟย์กับนักวิทยาศาสตร์คนอื่นๆพยายามจับกลุ่มกุสตาฟให้ได้โดยใช้เวลาค้นคว้า2ปีก่อนที่จะวางแผนลงมือจับตัวมันให้ได้ภายในระยะเวลาที่จำกัดเพียง2เดือนเนื่องจากการเปลี่ยนแปลงรัฐบาลในขณะนั้นอาจทำให้บุรุนดีเกิดสงครามกลางเมืองโดยคณะล่ากุสตาฟพัฒนากรงดักที่มีน้ำหนัก1ตันและมีความยาวเกือบ9เมตรขึ้นมาจากนั้นก็ออกตามหากุสตาฟเมื่อพบแล้วก็ติดตั้งกับดักโดยวางกล้องอินฟราเรดซ่อนไว้ข้างในเหยื่อที่ใช้ล่อก็ลองปรับเปลี่ยนหลายชนิดแต่ก็ไม่มีเหยื่อตัวไหนที่สามารถดึงดูดความสนใจของกุสตาฟได้ทีมงานจึงติดตั้งกลไกเพิ่มเติมเพื่อสร้างโอกาสในการจับตัวมันซึ่งกับดักนั้นก็ใช้ได้ผลกับจระเข้เล็กๆตัวอื่นแต่ว่าใช้ไม่ได้ผลกับกุสตาฟเวลาล่วงเลยจนมาถึงสัปดาห์สุดท้ายก่อนจะถูกบังคับให้ออกนอกประเทศทีมงานได้ใช้เหยื่อล่อที่เป็นแพะที่ยังมีชีวิตอยู่ตัวหนึ่งซึ่งไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยจนกระทั่งเช้าวันรุ่งขึ้นเมื่อไปตรวจดูกับดักก็พบว่ากรงจมอยู่ใต้น้ำบางส่วนและแพะก็หายไปซึ่งทีมงานคาดเดาว่าระดับน้ำที่เพิ่มขึ้นทำให้กรงพังแพะจึงหลบหนีออกไปได้แต่นี่เป็นเพียงข้อสันนิษฐานเท่านั้นเนื่องจากกล้องที่ติดตั้งไว้ก็ได้รับความเสียหายเช่นกันจึงไม่สามารถบันทึกภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้ผลจากความพยายามจับตัวมันหลายครั้งส่งผลให้กุสตาฟได้รับการกล่าวขานว่าเป็นจระเข้ที่ฉลาดที่สุดเนื่องจากมันถูกตามล่าทั้งจากนายพรานและพวกทหารแต่ก็ไม่เคยถูกจับได้เลยสักครั้งถึงอย่างนั้นก็ใช่ว่ามันจะไร้รอยขีดข่วนไปเสียทีเดียวเพราะลักษณะเด่นที่บ่งบอกตัวตนของกุสตาฟคือรอยแผลที่หัว1แผลสี่ข้างขวา3แผลและรอยแผลเป็นในจุดอื่นอีกจำนวนมากนักวิทยาศาสตร์และนักธรรมชาติวิทยาคาดเดาว่าน่าจะเกิดจากตอนที่มันถูกไล่ล่าและตอนที่มันปะทะกับเหยื่อขนาดใหญ่ขณะออกล่าอาหาร 6. การพบเห็นครั้งสุดท้ายกุสตาฟปรากฏตัวให้เห็นครั้งล่าสุดในแม่น้ำรูซีซีใกล้ทะเลสาบแทนกันยิก้าในปี 2009 จวบจนกระทั่งปี 2016 ซึ่งคาดว่ามันน่าจะอายุเกิน 75 ปีแล้วก็ไม่มีใครพบเห็นกุสตาฟอีกเลยผู้เชี่ยวชาญสันนิษฐานว่ามีความเป็นไปได้ที่เจ้าจระเข้ยักษ์อาจจะยังมีชีวิตอยู่ในบริเวณนั้นเนื่องจากไม่มีใครอวดอ้างเรื่องของการสังหารมันได้เลยประกอบกับอาณาเขตที่กุสตาฟอาศัยอยู่นั้นกว้างใหญ่มากกินพื้นที่เกือบทั้งทะเลสาบแทนกันยิก้าและแม่น้ำสาขาจึงยากที่จะยืนยันได้ว่ามันตายแล้วต่อมาในปี 2019 นักเขียนจากนิตยสาร Travel Africa ได้เขียนในบทความเกี่ยวกับการเดินทางในบุรุนดีว่ากุสตาฟถูกสังหารไปแล้วแต่ก็ไม่ได้ให้รายละเอียดว่ามันถูกฆ่าอย่างไรหรือใครเป็นคนปลิดชีพมันทั้งยังไม่มีหลักฐานภาพถ่ายปรากฏให้เห็นคำกล่าวนี้จึงยังเป็นที่น่าสงสัยและยังไม่ได้รับการยืนยันจนกว่าจะมีการนำเสนอหลักฐานที่เป็นรูปธรรมมากขึ้นเมื่อเป็นเช่นนี้จึงยังมีคนที่เชื่อว่ากุสตาฟอาจจะยังมีชีวิตและรอซุ่มโจมตีเหยื่อต่อไปก็เป็นได้